เป้าวันนี้มาร้านเจ๊เป้าสั่นหนวดปลาหมึกเอานี้เอาหนวดหนึ่งเอานี้หนวดหนึ่งเอาเนี่ยหนวดหนึ่งก็เพราะว่าผมสั่งไว้แพงละบัสมอนใหญ่ปูเป็นไงปูอันใหญ่มากปูอันนี้อะไรแมงกะพรุน